ได้เป็นหอยตลับจะเป็นห้าวนี่ก็ได้บ้าได้ปูมา3-4 ตัวมาลงทะเลอีกแล้วนะคะไม่มีลมมีแดดบรรยากาศดีแห้ง17 องศาวันนี้มาหาดหอยตลับนะคะก็คือดำแท้มาหาดหอยตลับคืออยากกินหอยตลับก็เลยมาหาดหอยตลับเนาะมาดูว่าจะได้หอยตลับเยอะไหมนี่จ้ะอันแรกเพราะวันนี้ไม่มีลมดีมากนี่จ้ะไม่ใช่ซ้ำรอยเดิมแล้วเนี่ยหาดทรายมันเป็นหาดทรายที่ตมขูดกับบ่งามพี่น้องขูดไปยังไม่เจอน้องตายหรืออะไรเนี่ยทางอยากตายทางอยากรอดน้องก็ไม่ได้ไปปักหมุดตรงไหนนี่ไงนี่จ้ะปักหมุดเจอแล้วพวกหอยตลับพวกหอยอย่างนี้ซื้อก็เสียเปรียบเขาคือเขาซื้อทุเรียนเนี่ยแหละพี่น้องย้อนอย่างเปลือกมันร้ายจ้ะมาหาเอาจังได้บริเสียเงินเมื่อกี้ก็มีคนลงมาแล้วเด้แต่ไม่รู้ว่าเขาไปขูดอยู่สายเห็นเขาย่างขึ้นไปในข้างหน้าไอ้พวกนี่บรรยากาศดีแฮงไม่มีลมรบกวนเลยนะคะเหมาะกับการมานั่งทำคลิปขูดหอยเน่าโคตรหินแตกคือกันนี่น้อย
นะขุดต่อบัวใหญ่เนาะโอ้ยน้อยเบาหน่อยมาเลยลงน้ำมันจะใหญ่นะคะเนี่ยบางเถื่อเขากับบริแตกกันนะหนาวเลยมาเริ่มสองจ้ะเจอถุงแล้วจ้ะมันบ่หลายซ้ำหอยแครงเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็พอได้อยู่ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแขนที่หนามแตกตลอดแต่ตรงนี้นะมันนี่ไง
เน่าบ่เห็นแม่นบ่เนี่ยใช่สิเอามือขูดเพื่อมันสิพอคือเอ้าเจอคือกันนี่จ้ะเอามือขูดมันสิถือกว่าไอ้บ่ะบังดูนี่เห็นบ่อีหลีนะเน่าขูดเอาตามสาลายนี่แหละขี้บ้านเฮาเอิ้นหยังคือขี้กระแยบอกเขาเอิ้นเห็นบ่นี่เห็นบ่ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นใบไม้นะพี่น้องขูดเอาตามใบไม้นี่ยามนี่ก็เป็นยามอีหยังนะหากระปงกระปูแล้วบ้านเฮาตามห้วยนะมันก็บ่ลึกซ้ำนี่ใหญ่เลยน้ำลง80ผมจะเป็นอย่างคือเบิ่งลงบ่หลายก็บ่รู้จ้ะมื้อนี้นี่เห็นไหมแตกเจ๊กๆเลยจ้ะสายลุยอยู่แล้วเฮามันบ่แม่นสายสำอางขูดเอาแบบนี้แหละเราก็บ่ต้องลงลึกหลายแต่ว่ามันจังไดมันก็ถึกมือเฮาน่ะแหมแต่เฮาเอาแนวขูดน่ะบางเทื่อมันก็บ่ถึกได้การละใส่มือเห็นบ่นี่รอ